ไม่รู้ว่าคุณชื่ออะไร แต่คุณน่ารักค่ะวันนี้มาสอบถามเกี่ยวกับนวัตกรรมไมโครเวฟโมชั่นเซนเซอร์นะคะ ที่เราประดิษฐ์มาว่ามีประโยชน์ต่อชุมชนมากน้อยแค่ไหนค่ะสว่างไฟใสมาใสกันง่าย มีความพอใจมากน้อยแค่ไหนคะกับนวัตกรรมของเรา พอใจมากพอเฮ็ดให้เลิกทักไปใส่กับปลอดภัยดี แล้วมีข้อแนะนำเพิ่มเติมหรือว่าข้อติชมเพิ่มเติมไหมคะอยากให้เฮ็ดให้มันแข็งแรงใส่งานได้โดนค่ะขอบคุณค่ะ ๆจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับนวัตกรรมไมโครเวฟโมชั่นเซนเซอร์ที่พวกเราประดิษฐ์มานะคะ ว่ามีประโยชน์มากน้อยกับชุมชนละแวกนี้มากแค่ไหนคะ ก็ได้มากนะคะ เพราะว่าเวลาสัญจรไปมาเราก็ปลอดภัยก็ได้แสงสว่างมาช่วย เพราะแต่ก่อนไม่มีไฟฟ้ามาใช้มาช่วยเลยค่ะ มีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนคะกับนวัตกรรมของเรา ก็พอใจมากค่ะเพราะเป็นวัฒนกรรมใหม่นะคะ ที่เราสามารถประหยัดไฟฟ้า และก็ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ค่ะ มีข้อแนะนำหรือว่าข้อติชมยังไงไหมคะ ก็อยากให้ทำให้มันแข็งแรงทนทานนะคะและให้ทำหลายๆจุดนะคะ เพราะว่าเส้นทางระแวกนี้มันจะไม่ค่อยมีไฟฟ้านะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสัมภาษณ์เกี่ยวกับนวัตกรรมไมโครเวฟโมชั่นเซนเซอร์ของเรานะคะว่า มันสามารถแก้ปัญหาในชุมชนได้ยังไงบ้างมากน้อยแค่ไหนคะช่วยเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินมาครับกระแสไฟฟ้าดับในช่วงไม่ว่าจะเป็นบาตภัยอุทกภัยประสบภัยต่างๆนี่แหละครับเพื่อกระแสไฟฟ้าดับมาปุ๊บนวัตกรรมของเด็กๆที่ทำขึ้นมาสามารถช่วยชุมชนได้เยอะเลยครับ แล้วก็มีความพึงพอใจในระดับไหนคะกับนวัตกรรมของเรา ความพึงพอใจในจุดนี้ผมเห็นว่าเด็กๆทำได้ครับทำได้ดีมากด้วย เป็นการเสริมสร้างให้คนที่เกิดก่อนรุ่นใหญ่และรุ่นหลัง ได้เรียนรู้ไปด้วย สุดยอดครับ ขอบคุณค่ะ